ได้พูดหลายประโยคซึ่งครูต้องฝากเราไว้ด้วยว่าร่วมกับเราเป็นน้องเราน้องระดับของศึกษาที่เป็นแล้วก็ทำเป็นให้ถูกต้องด้วยนะครับอันนี้คือไปเยี่ยมชมด้วยแล้วก็ไปซ้อมท่านด้วยส่วนหนึ่งการเขียนพื้นที่นะครับสาธุท่านอะไรเป็นท่านพลโทวิเชียรชัยนครประธานกรรมการโรงเรียนของเรานะครับมันได้นะครับการประกาศไปซ้อมด้วยเอามีเพลงซิมโฟนีหมายเลข 7 Iba de Koyu. Ini ya Nokko. see anything. Wait. Hey! Jojo. Alvin, and it's my pleasure to be hosting this event. Older than most of you here, fantastic. It's called Youthphoria. Youthphoria.
you making me. I'm a little dysfunctional. You Push you forward. Change it.